มื่อนี้ผมอยู่ตลาดสดสิริชัยนะครับหรือว่าตลาดลาวครับอยู่แถวบางบอนครับผมสิครับพี่น้องย่างจะหาซื้อของเหมือนกันนะครับมื่อนี้ได้เดี๋ยวบวกโอ้นี่ผักบุ้งครับมัดเท่าไรย้ายมาละเจ้าค่ะสามมาทานเก็บนี่บ่อเศร้านี่บ่ค่ะแม่นค่ะละคนละเจ้าอ๋อเอาอันเดียวนี่ละเอาเดียวก็รอใส่ถุงมือเนี่ยไม่ปวดหรอเพิ่มครับเพิ่มผมค่ะนี่เห็ดเพิ่งนี่ห้องมาจากเครื่องคูบเหรอนี่เอามาจะใส่น้ำอิวบนโอ้น้ำปลายูคาเห็ดเพิ่งเอาน้ำต้มนะครับนะครับซื้อปลาล่าครับย้ำให้ดอกเยอะมาตับสดปลาน้อยดีเลยครับเราจะหมันขายเริ่มต้นเท่าไหร่พวกเอาไรอัตรา9 บาทอันนี้40 บาทเอา20 บาทอัน40มันกินเอาไม่เปิดป้าได้บ่หรือว่าไงเอาต้มมาครับครับใส่20 บาทมันได้หลายเท่าไหร่กำได้เป็นอาทิตย์เพราะอาทิตย์หน้าก็จะได้ไม้อีกอยู่นะเบิร์ดก็มาซื้อครับขายวันอาทิตย์เก็บไว้ได้เป็นฟ้องกินได้ตลอดอันซุ้มอันเป็นต้นนี่บอสทันต้มเห็นปะโบได้ถ้าต้มเราไม่กินไม่ตอนเอาอันนี้ให้จากเช้านะคือกันนะยางกระเช้าเนาะเอาตอนมันน้ำบอกตัวนี้ตอนผสมกันตัวนี้เนาะผสมกันก็เดี๋ยวเย็ดไหนปลาลาไปอันนี้ปลายังไงปลากระเดิดปลากระดีก็ปลาตะเพียนปลาสูตรจะมีปลายอดครับมาตั้งแต่ทั้งอุบลก่อนปลาอุบลมาจากไก่ขายยุคกรุงเทพมาเดียวเลยมาวันนี้เดี๋ยวมองก็ว่าเดี๋ยวทำมันเหรอเอา10 บาทนะครับถ่ายแล้ว10 บาทแล้วตั้งถ่ายแล้ววัดแล้วเดี๋ยวขอบคุณหลายๆครับครับใส่ปลาล่าแล้วครับเป็นตำใส่ตำบักกวาขาอ่อนงามน้ำคันเขาขายกับพ่อค้า10 บาทจื้อบ่วะติถ้าเอาไปกินกับยากอยู่ตีแต่ว่างามจะผู้ขายอายเราขึ้นยากเราลังเลเลยอายบอกกาอ่อนงามจะผู้ขายอายเราลังเลค่าของว่ากับอ่อนนะเอาอุดหนุนน้ำเนี่ยจากมัดนึงครับจากรายการครับออก YouTube ครับ10 บาทเพราะเอาไปใส่ตำบักหุ่งดอกไปกินครับบักหุ่งก็มาตำใส่โคกไว้ตำใส่ข้าเนี่ยคนอุบทั้งมาทั้งไหนทั้งอุบลบ่นี่มีแต่คนเอามวนสาวโก้เมืองอุบลเอาจากโลนึง
ตัวโล ตัวใหญ่ๆนะ อยู่ค่ะมันเป็นแต่สร้างมันตกมาค่อยใหญ่หรอกค่ะหนังมันหลาย ปลาล่ามาถึง แม่นค่ะโล120ก็ถึงโลก็ได้บ้าง ครับเอาเท่านั้นก็ได้ เอาขีด อ่า 162ที่160 ครับ ทำไหม ครับเอาไปต้มครับ ปลายังครับ ปลานั่งแดงค่ะแม่เท่าไหร่50ค่ะปลายังค่ะไข่2ขีดแม่ค่ะ อาหารอีสานหลายคักหลายแน่ครับ อาหารอยู่ในตลาดเล้าวครับย่างจนเมื่อยนะครับ ปกติเพิ่นเปิดตลาดตั้งแต่ตี 1 ตี 4เนี่ยคนหลายย่างจนบ่มีบ่งย่างนะครับอีสานอินดี้ครับก็ขออนุญาตเอาไว้สำนีสะก่อนนะครับ อยู่ตลาดลาวบางบอนครับ แล้วก็ผิดพลาดประการใดแล้วก็มือสั้นมือหยังก็โอ้คือของคือหยังหลายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าจังใดเนี่ยเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งใหม่ครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้สำนีสะก่อนครับสวัสดีครับ